นี่คือตัวทวนสัญญาณ Wi-Fi ในราคาเพียงแค่550 บาทเท่านั้นครับโดยที่ไม่ต้องเดินสายได้เลยว้าวกับ Mercosys ME30 ครับบนมาตรฐานความแรงระดับ AC 1200 จะเป็นอย่างไรไปดูรีวิวกันส่วนใครจะซื้อรายเพิ่มเติมลิงก์ใต้คลิปนี้รับประกัน1 ปีด้วยนะฮะสวัสดีครับผมพัทจากทีพาร์ทรีวิวนะครับนี่คือ Mercosys ME30 ครับบนมาตรฐานความแรงระดับ AC 1200 หรือเรียกเต็มๆว่า Wi-Fi Range Extender นั่นเองครับคือตัวนี้เนี่ยเราต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเขามีขนาดแค่นี้เลยนะครับไม่มีสายใดๆมาทั้งสิ้นเลยและเสาสัญญาณ2เสาแบบนี้พร้อมใช้งานนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นผิวแบบเรียบมาพร้อมกับไฟ LED Notification คือไฟแจ้งเตือนนั่นแหละมันจะบอกเรานะครับว่าตอนนี้เนี่ยสัญญาณ Wi-Fi รับได้ไหมหรือว่าอยู่นอกพื้นที่ถ้าใช้งานได้ก็จะเป็นสีเขียวติดขึ้นมานั่นเองครับส่วนรอบๆตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นช่องระบายความร้อนโดยรอบเลยส่วนด้านล่างจะเป็นช่อง LAN 10/101 ช่องและปุ่ม Reset และดับ UPS ครับวิธีการใช้งานนี่ง่ายมากเลยนะครับในครั้งแรกเนี่ยให้เราตั้งค่าก่อนโดยที่นำไปเสียบปลั๊กกับบริเวณที่ใกล้ๆกับ Wi-Fi เราเตอร์นะครับก็ต้องบอกว่าในบ้านเราเนี่ยต้องมี Wi-Fi ก่อนนะครับไม่สามารถที่จะดึงจากบ้านอื่นมาได้นะครับหรือว่าจะดึงจากผู้ให้บริการภายนอกนี่ไม่ได้นะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับให้เข้าเว็บเบราว์เซอร์จากบนคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนก็ได้และพิมพ์ว่า http://mwlogin.net ตามนี้เลยนะครับเมื่อเข้าไปแล้วนะครับก็เซตตั้งค่าแบบง่ายๆเลยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเกาะ Wi-Fi 2.4 GHz ชื่ออะไรรวมถึงคลื่น 5 GHz ด้วยก็ทำเหมือนกันนั่นแหละเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นการตั้งชื่อครับเราสามารถตั้งชื่อต่อเป็น EXT หรือว่าจะตั้งชื่ออะไรที่คุณต้องการเลยก็ได้นะครับเพียงไม่กี่นาทีเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะพร้อมใช้งานแล้วในระดับต่อไปเนี่ยคุณสามารถที่จะทดสอบการใช้งานของเขาก่อนก็ได้นะครับในบริเวณที่ใกล้ๆเราเตอร์หรือจะนำเจ้าตัวนี้เนี่ยไปเสียบบริเวณที่เราต้องการได้เลยครับถ้ามันสามารถใช้งานได้นะครับไฟจะขึ้นเป็นสีเขียวถ้าเกิดว่าขึ้นเป็นสีแดงเนี่ยแปลว่าอยู่ไกลเกินกับ Wi-Fi เราเตอร์ต้นทางมากเกินไปครับให้เราขยับจุดเข้ามาใกล้ขึ้นนั่นเองจากการทดสอบมานะครับสปีดที่ทำได้เนี่ยแม้จะเป็นระดับ AC 1200 แต่ใช้งานจริงแล้วเนี่ยผมต้องบอกว่า Max ที่เราลองเลยนะครับดาวน์โหลดเนี่ยได้ประมาณ200 Mbps ครับถามว่าเยอะไหมตอบตรงๆแหละไม่เยอะแต่ระดับนี้เนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานและมันราคาเพียงแค่550 บาทเท่านั้นแถมรับประกัน1 ปีนะฮะหรือจะเป็นสมาร์ททีวีผมนะครับที่มีช่อง LAN เนี่ยผมก็สามารถเชื่อมต่อกับช่อง LAN ของ Mercosys ME30 เพื่อให้มีเสถียรภาพของสัญญาณที่มากขึ้นได้ด้วยเช่นกันเรียกว่าตัวนี้เนี่ยทวนสัญญาณมาและปล่อยแบบเสถียรผ่านสาย LAN เลยก็ได้ครับเจ๋งป่ะสำหรับการใช้งานจริงผมทดสอบในจุดหนึ่งของบ้านนะครับซึ่งเป็นกำแพง P-card ที่ค่อนข้างหนานะครับจากการทวนสัญญาณมาและใช้มือถือรับจาก Mercosys ME30 ตัวนี้ยกตัวอย่างเกมที่ต้องการใช้ปิงเร็วๆอย่างตัว ROV คุณจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยปิงเขียวตลอดเวลาเลยนะครับและเราสามารถที่จะเล่นกดสกิลต่างๆเล็งศัตรูได้ไม่มีปัญหาครับโดยที่มือถือทดสอบเนี่ยเป็นพกโคโฟนราคาประมาณแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเองนี่เรียบร้อยไปฮะหรือจะเป็นการเอามาดูคลิป TikTok นะครับก็อย่างที่คุณเห็นเลยว่าลื่นๆโหลดตลอดดังนั้นเนี่ยเรื่องของความเร็วในการใช้บนสมาร์ทโฟนผมว่าใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับและต่อมาครับกับการทดสอบการใช้ Wi-Fi นะครับไม่ว่าจะเป็นบนสมาร์ทโฟนหรือว่าเป็น MacBook Pro M1 ที่ทดสอบเนี่ยมันจะได้ประมาณสัก100 ถึง 200 Mbps เต็มที่ความเร็วระดับนี้แม้จะดูไม่เยอะมากแต่ใช้งานจริงผมว่าไม่มีปัญหาครับยกตัวอย่างเช่นการดูคลิป YouTube ระดับ 4K หรือ 2160p คุณจะเห็นว่าเราสามารถดูได้อย่างลื่นๆนะครับหรือแม้แต่ว่าผมซีกวิดีโอหรือกรอวิดีโอไปเนี่ยในจุดที่บัฟเฟอร์ยังไปไม่ถึงนะครับมันก็สามารถกรอหรือว่าซีกเป็นส่วนนั้นเนี่ยโดยที่ใช้เวลารอเพียงแค่วิถึง2 วินาทีเท่านั้นเองดังนั้นใครที่จะขยายสัญญาณ Wi-Fi ภายในบ้านนะครับให้ใช้งานจริงได้ไม่ได้เน้นตัวเลขผมว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ย550 บาทน่าลองไม่น้อยกับการรับประกัน1 ปีสรุปรีวิวนี้นะครับ Mercosys ME30 เป็น Wi-Fi Range Extender หรือตัวทวนสัญญาณ Wi-Fi ตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองเสียบตรงไหนขยายตรงนั้นไม่ต้องเดินสายใดๆทั้งสิ้นให้ยุ่งยากครับว้าวในราคาเพียงแค่550 บาทเท่านั้นรับประกัน 1 ปีเลยนะครับกับศูนย์แท้เจอคลิปหน้าครับกับผมพัททีพัทรีวิวใครมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ฮะแล้วเจอคลิปหน้าครับฝาก subscribe ด้วยสวัสดีครับ